นะครับตามด้วยสีเขียวนะครับสีเขียวโดเรมอนนะครับรับประกาศจากโดเรมอนด้วยสีแดงบอกว่าไม่เป็นไรครับแพ้เป็นพระโลเอาตอนนี้สีเหลืองนำอยู่นะครับสีเหลืองนำอยู่นะครับตามด้วยสีฟ้านะครับกำลังไล่ตามมาติดๆนะครับผู้ขี้มาแต่ด้วยสีเขียวนะครับสีเขียวกำลังปวดมาสีเขียวนะครับสีเขียวกำลังหายใจเล็กต้นคอนะครับระหว่างสีฟ้ากับสีเขียววันนี้สีฟ้ากับสีเขียวนะครับสีแดงแบบแผลเป็นพระโยมเอาละครับตอนนี้หมายที่4นะครับประกอบที่4บอกว่าสีฟ้ากำลังนำนะครับตอนนี้สีฟ้าขึ้นมานำแทนนะครับตามด้วยสีเขียวครับสีเขียวสีเหลืองตัดไปที่3นะครับสีเหลืองตัดไปที่3แล้วตอนนี้สีฟ้าตัดตัวไปแล้วตามด้วยสีเขียวกำลังไล่นะครับสีเหลืองกับสีเขียวไล่ตีกันสีเหลืองกับสีเขียวหายใจแล้วเป็นคอแล้วตอนนี้สีเหลืองกับสีเขียวสีแดงโผล่มาจากไหนตอนนี้สีแดงมันจะด้วยนะครับเอาไม้ถัดต่อไปนะครับกระบอกต่อไปสีฟ้านำนะครับตอนนี้สีฟ้านำนะครับสีฟ้านำยาวนะครับสีฟ้าที่เหลือครับเอาถุงบอกไม่ยอมถุงกำลังปวดตามได้มาติดเอาครับตอนนี้กำลังจะทันแล้วครับตอนนี้ครับถุงสีฟ้าถุงสีเหลืองเอาสีเหลืองตอนนี้สีเหลืองสีเหลืองไล่มาจากสีฟ้านะครับจนถึงพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ตัดต่อไปนะครับนะครับตามด้วยสีเขียวนะครับเอาสีแดงบอกว่าแพ้เป็นพระอยู่สีแดงยังยึดคำพระสอนอยู่นะครับสีแดงบอกยังยึดคำ